ไม่มีคู่ชกครับคือภาษามวยเขาเรียกว่าเลิกไปโดยปริยายสวัสดีครับผมดีเซนน้อยชอทัศน์กลางแชมเปี้ยนรุ่นไลท์เวทเวทีมวยลุมพินีและแชมเปี้ยนโลกมาร์เชียลอาร์ตครับตั้งแต่เริ่มชกประมาณ100 กว่าไฟครับไม่เกิน110ไม่เกิน110มีโอกาสชิงอยู่เส้นเดียวครับชิงแชมป์ว่างกับเขาผ่องสิทธิชูชัยรุ่นไลท์เวทเวทีมวยลุมพินีครับผมมีแชมป์เส้นหนึ่งแล้วก็ชิงแชมป์โลกมาร์เชียลอาร์ตที่จัดที่ราชดำเนินมี4 ประเทศครับแค่นี้13ครับคือพี่ชายผมครับพี่ชายผมเนี่ยเขาชอบมวยมากและผมเนี่ยไม่ได้ชอบมวยหรอกแต่เมื่อพ่อผมกับพี่ชายเนี่ยเขาไม่เล่นมวยชีวิตตีในแล้วผมเข้าไปขอเงินเขาไงเขาก็เลยให้ผมเนี่ยหัดเพราะว่าผมเนี่ยกับพี่ชายเนี่ยผมกลัวเขามากเพราะเราห่างกัน10 กว่าปีครับเขาเลยจับให้ผมมาซ้อมมวยเขาชอบมวยครับเขาเคยซ้อมมวยแล้วก็ตอนนั้นเริ่มหัดจริงๆแล้วเนี่ย8 ขวบผมโดนพี่ชายถีบจนภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่าม้ามบวมหรืออะไรเงี้ยเข้าโรงพยาบาลเด็กหยุดไป2-3 ปีครับถึงเริ่มมาหัดใหม่ผมนี่นะเป็นมวยที่ว่าเป็นดาวรุ่งขึ้นเร็วเพราะตอนอายุ16เนี่ยผมต่อยวิชาน้อยพรทวีแล้วถามว่าไฟไหนที่ว่าประทับใจผมประทับใจทุกไฟครับเพราะว่ามันเป็นการชกแต่ละครั้งนี่เป็นการขึ้นชั้นครับตั้งแต่ปี19ผมเข้ากรุงเทพมาแล้วปี21ผมต่อยวิชาน้อยเลยเข้า19เนี่ยผมน้ำหนักแค่100 ปอนด์พอ21เนี่ยน้ำหนักถึง130 ปอนด์แล้วจริงๆแล้วผมไม่ถึงเลยครับขึ้นไปชกกับมวยรุ่นพี่กราบเท้าทุกคนแต่ผมได้เปรียบรูปร่างสูงเซรั่มผมสูงแต่น้ำหนักผมน้อยครับเราต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้นะโลกมันเจริญแล้วนะมันก็มีหลากหลายแขนงออกไปไม่ว่าเป็นมวย3 ยกมวยวันมวย5 ยกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ว่าและประเด็นหนึ่งที่ผมคิดตอนนี้นะว่าเด็กทุกนี้เป็นเด็กฉลาดนะมันมีอะไรวีโอดูเนี่ยออกอาวุธอะไรจะสวยงามนะแต่อาจจะไม่แลกกันเหมือนสมัยอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยผมพูดครับมวยยุคปัจจุบันเนี้ยนะต่างชาติเนี่ยเขานิยมเริ่มนิยมมาบูมมันเต็มที่แล้วเนี่ยนะแต่ถามว่าสมัยก่อนนั้นเป็นยังไงมันก็แล้วแต่มันคนละยุคอะมันแล้วแต่คนนี้เขาชอบยุคไหนแต่ถามว่ามีการพัฒนาขึ้นไหมต้องยุคนี้เลยเพราะยุคนี้อย่าลืมนะว่าทั่วโลกเนี่ยไปยอมรับมวยไทยแล้วเราอย่าไปติดว่าแพ้ไม่ได้แพ้ต่างชาติไม่ได้มันหมดสมัยแล้วเพราะเดี๋ยวนี้นะเราควรจะภูมิใจซะมากกว่าถึงแม้เราจะแพ้แล้วภูมิใจตรงที่ว่ามวยไทยเนี่ยเป็นสมบัติของชาติบ้านเราและเขามาซ้อมมวยเนี่ยเขาให้เกียรติเราไปต่อยยังไงก็ใช้คำมวยไทยแค่นั้นพอแล้วไล่เข้าไปจับคอโยนเข่าซ้ายไปเตะซ้ายแทงโดมิกตีเข่าขวาหน้าท้องตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายที่หน้าตีเข่าตาลงแล้วครับโอ้ลูกกีโดนเข้าไปที่โหนกแก้มไม่ไหวครับลงไปนอนปิดทีเดียวกรรมการนับไม่ขึ้นที่กรรมการนับ10ไปยังครับยังครับนับ8นับ10แล้วครับเห็นท่าว่าโอ้ลูกกียังยืนไม่อยู่ครับลูกลงไปอีกก็เลยนับ10ไปแล้วขาวผ่องสิทธิชูชัยครับผมแพ้น็อกยกที่2ครั้งนั้นผมเสียใจมากที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าผมจะหมดคู่ชกแล้วและเป็นการแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตที่เสียใจครับผมไม่มีคู่ชกครับคือ
ภาษามวยเขาเรียกว่าเลิกไปโดยปริยายเข่าครับแทงเข่า ดูครับโยนเป็นแท่งเลยครับยังกระสานตำข้าวครับดูครับพุกขวาพุกซ้ายแม่ดูเลยก็ไม่ได้ระเวงเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าผมชนะสามารถปั๊บกลับมาต่อยกับสกัด2 ครั้ง แล้วก็หยุดไปอีก7-8 เดือนมาต่อยคลองสักเสมอคลองสักแล้วพอชนะคลองสักปั๊บเนี่ยนะ ผมก็หลับตาแล้ว โอ้โห อีกกี่เดือนกี่ปีผมได้ชกเนี่ย แล้วตอนนั้นผมเริ่มช้าแล้วเริ่มอืดแล้วเพราะนานๆชกทีเชื่อไหมผมเนี่ยนะผมเอามือกรีดเลยนะผมบอกที่กลัวผมบอกหัวหน้าผมเลยบอกว่าผมขอเลิกครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมไปลาอีกวงเลิกมวยนะฮะผมไม่ได้ไปไหนนะ ผมก็บอกเขาว่าผมเลิก แต่ว่าจะมาช่วยชมวกเพชรกับพนมทวนเล็กซ้อม ผมก็ไปซ้อมทุกวันไปซ้อมให้2 คนเนี้ย จนมันเป็นอาชีพผมนะผมอยู่มาตั้งแต่เด็กอะผมชอบเลยผมชอบ ครับเดี๋ยวนี้นะครับมวยเนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะถ้าเกิดคิดจะชกมวยเนี่ยขอให้ตัดใจไปเลย คือไม่ต้องไปเที่ยวไปทำร่างกายเสีย เอาแค่ 5 ปีนะเงินอยู่นี้ก็ดีมากนะไม่ว่าจะเป็นอัดฉีดไม่ว่าค่าตัว ชื่อเสียงก็ดี ไปไหนก็มีคนตำหน้าถือตา สิ่งไหนที่มันทำร้ายร่างกายสิ่งไหนมันทำไม่ดีนะอย่าไปสนใจตั้งใจฝึกซ้อม เพราะว่ามวยไม่ใช่นักร้อง มวยต้องเอาร่างกายต่อยกันอะไรกัน นักร้องนี่คือไปร้องเพลงแหมแต่หน้าแต่ตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่อะไร ขอให้รับผิดชอบหน้าที่ตรงนั้นครับแล้วสวัสดีครับ